ครับสวัสดีครับ สมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับผมจะมาทำการทดลองในการปลูกนะครับที่โดยไม่แกะออกจากถุงดำนะครับนี่พื้นที่ที่ผมเตรียมไว้นะครับก็ขุดเดี๋ยวผมจะขุดข้างๆนี้นะครับห่างกันประมาณสัก60 เซนกับต้นเดิมที่มีอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังยิงสปริงเกอร์อยู่นะครับผมขุดลงไปประมาณสัก2 นิ้วนะครับ2 นิ้วไม้บรรทัดแล้วผมก็ รองพื้นด้วยดินปุ๋ยหมักที่หมักด้วยขี้แพะนะครับขี้แพะกับแกลบดิบนะครับใส่ลงไปประมาณนี้และหลังจากนั้นนะครับมาดูนี่และหลังจากนั้นผมก็จะตัดครับตากทุเรียนนะครับเอาก้นถุงที่อยู่ด้านล่างออกนะครับเอาออกประมาณ1 นิ้วนะครับ1 นิ้วเพื่อให้รากเขาแทงนะครับตัวนี้รากเขาก็ดังเดินได้ดีถ้าเป็นรากขาวๆอย่างนี้นะครับมันทำให้ทุเรียนในการถอดใบถอดยอดนะครับรากก็เดินขาวๆนี่ครับเขาอุดมสมบูรณ์แล้วก็ออกมาหากินนะครับแต่ดูแล้วมันยังไม่ดำมากนะครับพอไม่ดำผมก็เอาเพียงเท่านี้เราก็จะตั้งเลยนะครับจะตั้งเลยแบบนี้ครับหันหน้าไปทางทิศไหนทิศตะวันออกที่เขาสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผมจะตั้งอยู่นะครับนี่ประมาณนี้ตัวนี้ก็นานแล้วครับ6 เดือนแล้วขาดแล้วไม่เป็นไรก็ให้บังแสงในช่วงทางทิศตะวันตกก็แล้วกันนะครับผมจะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วผมจะไม่เอาถุงดำออกนะครับให้เปรียบเสมือนเขาถูกชำไว้นะครับชำไว้ในร่มพอน้ำลดมามันก็จะไหลออกข้างล่างนะครับแล้วก็มีรูด้านข้างนะครับดูที่ว่าในส่วนนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างจากที่เราลงดินมากน้อยแค่ไหนแบบไหนอย่างไรนะครับประมาณนี้ครับข้างๆนี่ก็จะลงเพราะจะเอาแกลบมาใส่ด้านข้างนะครับผมจะไม่ใส่ดินนะครับถ้าใส่ดินเนี่ยดินจะไปอุดรูพวกนี้นะครับอุดรูพวกนี้มันจะระบายน้ำยากนะครับก็เผื่อเดี๋ยวผมจะเจาะนะครับเจาะรูให้มันเยอะมากกว่าเดิมให้มันไหลออกมาจนกว่ารากข้างล่างเขาจะยึดดินข้างล่างได้นะครับประมาณสัก3 เดือนอย่างน้อย3 เดือนผมจึงจะเอาถุงดำออกนะครับ3 เดือนถึง6 เดือนนะครับสูงสุดก็6 เดือนนะครับก็จะเอาถุงดำออกพอเอาถุงดำออกผมก็จะอาศัยดินนี้ค่อยๆเอาดินเข้ามาเสริมเบ้าให้เขาเพื่อให้รากข้างบนที่อยู่ข้างบนนี้หากินได้นะครับประมาณสัก3 เดือนครับดูซิว่าอาการมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับที่เหลือผมก็จะเอาดินที่มันสามารถระบายน้ำได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับเราฝังลงแล้วนะครับดินมันอมน้ำนะครับดินมันมีความชื้นมันอมน้ำนะครับบางทีมันก็อาจจะทำให้แฉะหรือในการระบายน้ำไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมจะลองปลูกแบบนี้โดยไม่ใช้ดินนะครับผมจะตั้งให้เห็นถุงดำผมจะใช้ดินปุ๋ยหมักที่มีส่วนผสมของแกลบนะครับให้สูงประมาณครึ่งนี้ที่เหลือก็ยังเป็นถุงดำเหมือนเดิมก็จะให้มองเห็นประมาณครึ่งนึงนะครับสัก3 นิ้วที่เหลือก็จะถมเพราะว่าข้างๆมันจะมีรูอยู่ครับมีรูอากาศอยู่ที่เหลือเราก็อาจจะเจาะรูข้างบนเพิ่มอีกสัก5 รู10 รูนะครับเพื่อให้เขามีการระบายน้ำได้ดีนะครับก็คงจะเป็นประมาณนี้รอติดตามดูนะครับว่า3 เดือนจะเป็นแบบไหนอย่างไรอาการจะเป็นแบบไหนอย่างไรที่เหมือนกับเราวางไว้ที่ที่โรงชำนะครับก็คือเราวางไว้กับดินเฉยๆอันนี้ผมก็วางไว้นะครับผมวางไว้กับดินที่เห็นรากเมื่อคู่นี้นะครับผมวางไว้1 เดือนนะครับรากเขาก็เดินออกมาแล้วก็รดน้ำธรรมดารดน้ำปกติก็คือผมรดนะครับใส่ตรงที่พื้นที่เหลือ1 นิ้วเนี่ยครับผมก็ใส่ให้แฉะเลยนะครับใส่ให้ล้นเลยนะครับเพราะว่าคือเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแฉะหรือจะอุ้มน้ำนะครับเพราะว่ามันมีรูอากาศแล้วก็อยู่ในถุงเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นแกลบนะครับมันจะไม่มีความชื้นแล้วดินมันไม่อุ้มน้ำมากนักนะครับเพราะว่าแล้วที่สำคัญมันก็มีรูอยู่ด้านข้างนะครับระบายน้ำได้ดีเราก็พยายามที่จะทดลองแล้วก็เรียนแบบว่าเขาวางไว้เฉยๆเขาตั้งไว้เฉยๆในโรงเพาะชำของเขานะครับรดน้ำทุกวันมันก็เจริญเติบโตได้
นะครับแล้วเราก็ลองมาเทียบดูเอามาปลูกในสถานที่จริง แล้วเราก็ตั้งเฉยๆนะครับ โดยไม่ต้องกลบดินดูซิว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไร ก็ฝากให้เพื่อนสมาชิกรอติดตามดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ